ร้านนิพาแคบหมูนะครับในตลาดหนองหอยอำเภอเมืองใช่ไหมจังหวัดเชียงใหม่ร้านนี้พี่สะพ้ายบอกว่าแคบหมูอร่อยมากตอนนี้มีเป็นถุงอ้วนๆเนี่ยนะครับอันนี้ป้าเจ๊อยู่ร้านนี้อ๋อเป็นเจ้าของเลยนะหลังจากยืนผัดมานานตอนนี้มีลูกมือแล้วก็ผัดอยู่เหมือนกันก็ทอดอยู่เหมือนกันอ๋อ30 ปีแล้วนะครับหมูไม่ชอบแน่นอนเป็นแต่คนชอบหมูไม่ชอบแต่คนกินชอบอ๋อยันนี้ค่ะเอาเล็กชิมได้นะอร่อยนะหรอชิมได้เจ๊เป็นที่รักของผู้ชอบกินแคบหมูแต่เป็นที่ไม่ชอบของหมูโอ้โหนี่เสียงป๊อปแปะเลยนะเพิ่งขึ้นมาใหม่ๆนะผมก็เสียงอะไรป๊อปแปะนี่เวลาแคบหมูเสร็จจะขึ้นมาอย่างนี้นะที่ร้านเจนิพาใช่ไหมเจนิพาเป็นคนเหนือเลยเหรอครับแล้วไปศึกษาวิทยายุทธการทำแคบหมูมาจากใครครับอ๋อนี่เป็นทางแฟนเขาทำอ๋อเป็นคนเชียงใหม่นี่ไหมแล้วแฟนคนที่ไหนครับคนสารพีครับเป็นอะไรกับทัพพีครับอ๋อไม่เป็นพีเหมือนกันแล้วกว่ามันจะเย็นนี่ใช้เวลาเท่าไหร่ถึงจะใส่ถุงได้อ๋อแป๊บเดียวแล้วมันนี่มันนานต่อน้ำมันก็ช่างมันก็อมช่างมันอันนี้ร้อนมันแห้งก็ใส่ถุงอ๋อพอแห้งก็ใส่ถุงไม่นานแป๊บเดียวครับไม่กี่นาทีประมาณ15 นาทีก็จะเย็น5 นาทีก็เย็นแล้วใส่ถุงได้อ๋อที่นี่ทอดสดเห็นก็เดี๋ยวผมก็จะซื้อไปพี่มอนช่วยคิดหน่อยเผื่อทำบุญด้วยฝากแก้เผื่อทำบุญด้วยกินด้วยทำบุญด้วยร้านนิพาในตลาดหนองหอยเชียงใหม่ป้ายนี้นะครับจำไว้นะเจ้านี้อร่อยถุงนี้50ถุงนี้50ไหมอันนี้เดี๋ยวพี่จะไปกินที่นี่ไปกินที่บึงบรเพชรอันนี้เนี่ยป้าครับแล้วอ้วนๆอย่างนี้ถุงละกี่บาทครับประมาณอันนี้มีกี่ขีดกี่โลประมาณโลกว่า3 โลประมาณเท่าไหร่ราคาเดี๋ยวใส่นี่ก็ได้380โลละ380ครับได้รวมกันอันนี้40นะ40เดี๋ยวเล็กใจเองพี่มนแล้วที่ไปฝากเจ้เท่าไหร่ฝากเจ้นี่100อ๋อนี่ฝากนะคะเอาแหละก็ซื้อประมาณน้อยไปเปล่าพี่มนน้อยไปเปล่าไม่มีด้วยแบบนี้คือไร้มันนะครับถุงละเท่าไหร่นะ20 บาทแล้วถ้าเกิดว่ามีเนื้อนี่100ขีดละ50 บาทแต่กินจิ้มกับน้ำพริกหนุ่มกินกับข้าวก็ได้กินสดก็อร่อยสุดๆคือผมก็ชอบกินมานานแล้วครับน้ำพริกหนุ่มแล้วก็แคบหมูกินกับแคบหมูโอเคเจ๊พูดหน่อยผมทำรายการ YouTube ถ้ามาเที่ยวเชียงใหม่ถ้ามาแอลเชียงใหม่ดังนิดนึงถ้ามาแอลเชียงใหม่นี่มาร้านนิพานะคะครับของฝากเชียงใหม่แคบหมูขึ้นชื่อลือชาครับขอบคุณมากครับตอนท้ายป้าแกบอกว่าลำหลายแปลว่าอร่อยมากอ๋อเขาได้รับป้ายอาหารปลอดภัยจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์และศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์เชียงใหม่ด้วยนะครับนี่ตัวป้าเองเลยอ่ะอันนี้ปี47ละปี47นะครับเมื่อตอนละอ่อนกว่านี้เยอะนะครับ